ติดตั้งมิซูไซตันนะครับรุ่นนี้ส่งเป็นตัวเดียวมิซูเหมือนของแท้นะครับมิซูรุ่นนี้ไม่มีรีโมทมาสามารถแล้วเราทำได้กดล็อกนะครับล็อกคลายล็อกคลายล็อกสตาร์ทเครื่องนะครับใช้งานได้ปกติจัดไปเลยครับ2 ดอกต้นนี้สวยงามครับสายซิ่งนี่ตัวไททัน